สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมต้นมอเตอร์ไบค์แอนด์ทราเวลนะครับวันนี้มาชวนคุยอีกครั้งหนึ่งนะครับมีเพื่อนๆหลายๆคนถามกันเข้ามาว่าทำไมกลับมาที่ R1200 GS อีกแล้วล่ะรอบที่3แล้วนะมันมีเหตุผลอะไรที่ต้องกลับมานะวันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะว่าทำไมถึงได้กลับมาที่ GS อีกแล้วไม่ว่าจะเปลี่ยนไปรุ่นอื่นกี่รอบก็ตามก็กลับมาที่ GS อีกรอบที่3แล้วไปฟังกันครับ ถามว่าทำไมถึงกลับมา R1200 GS อีกเป็นรอบที่3หรอเออจริงๆเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมเคยใช้ R1200 GS มาตั้งแต่รอบแรกเนอะนานแล้วแล้วก็มา GSA แล้วก็มารอบนี้เป็น GSLC ก็คือเป็น GS คันที่3ของผมคือสาเหตุไม่ใช่ว่ารถอื่นๆไม่ดีนะคือผมอย่างที่ผมบอกเสมอว่ามันขึ้นอยู่กับว่าโจทย์ที่เราอยากได้จากการขี่รถในช่วงนั้นน่ะคืออะไรคือก่อนหน้านี้GS คันแรกที่ผมขายไปมันเป็นเพราะว่าผมดันไปอยากลองรุ่นอื่นๆต้องบอกว่าตอนนั้นขี่ GS LC ปี2016เนอะคือ GS ทั้ง3คันของผมเป็น GS ปี2016เป็นจอเข็มแล้วก็เป็นกุญแจธรรมดานะครับเป็นความบังเอิญมากๆที่ทั้ง3คันนี้ได้ปี2016ทั้งหมดเลยคราวนี้คันแรกขี่ดีมากขี่ขึ้นเหนือลงใต้ไปน่าจะสัก 40,000 โลเนอะคราวนี้ที่ขายไปตอนนั้นเพราะว่าแอฟริกาทวินตัว DCT มันออกมาพอดีคราวนี้ตอนนั้นเป็นตัว L1 เนอะแล้วก็ด้วยความอยากรู้อยากลองเนอะอยากลอง DCT อยากลองแอฟริกาทวินตอนนั้นก็เลยคิดว่าคือเราอยากลองก็เลยขาย GS ไปแล้วก็มาซื้อแอฟริกาทวินนะครับก็จริงๆไม่ได้มีเหตุผลอะไรมากไปกว่าความอยากลองในช่วงนั้นในคันแรกเนอะเสร็จแล้วหลังจากขี่แอฟริกาทวินก็ขายก็มาซื้อ VFR 1200X เป็นซึ่งเป็น DCT เหมือนกันแล้วก็ตอนนั้นก็อยากลองเหมือนกันได้ความแรงมากกว่าได้เครื่อง V4 สูบก็เปลี่ยนจากแอฟริกาทวิน DCT มาเป็น VFR 1200X ของ Honda เป็น DCT เหมือนกันนะครับแล้วก็ขี่ VFR 1200X ที่เป็น DCT อยู่ช่วงหนึ่งใหญ่ๆเลยน่าจะสักเกือบ 20,000 โลก็มาเป็นเทเนเล่1,200นะครับก็จะเห็นว่าในแต่ละช่วงที่ผมขายรถเก่าซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถหรือว่าซื้อรถเพิ่มเนี่ยมันเกิดจากความอยากรู้อยากลองทั้งสิ้นเลยไม่ได้เป็นเพราะว่ารถเก่าไม่ดีหรืออะไรเลยนะครับคราวนี้กลับมาที่ประเด็นว่าทำไมถึงกลับมาที่ R1200 GS รอบที่3เพราะว่าก่อนหน้านี้ถ้าเพื่อนๆติดตามมาเพื่อนๆจะรู้ว่าผมใช้เทเนเล่700เนอะคือโจทย์ตอนนั้นก็คือผมต้องการที่จะขี่ลุยกับเพื่อนๆนะครับไม่ใช่ลุยแบบธรรมดาผมต้องการที่จะลุยหนักๆกับเพื่อนๆแล้วก็ตอนนั้นก็ไปเรียนรู้การขี่แอดเวนเจอร์นะครับไปแข่งริมเบอร์เลสไปแข่งแอดเวนเจอร์หลายๆสนามซึ่งต้องบอกว่าจริงๆผมไม่ใช่นักแข่งหรืออะไรนะคือเป็นคนที่ขี่รถที่ชอบในการขับขี่แอดเวนเจอร์นี่แหละนะครับเพราะว่ามันมีความตื่นเต้นความท้าทายแล้วก็การขี่แอดเวนเจอร์เนี่ยมันทำให้เราลุยไปได้ในทุกๆเส้นทางไม่ว่าเราจะไปเที่ยวเราก็สามารถเอาทักษะแอดเวนเจอร์เนี่ยในการเอาตัวรอดได้นะครับคือตอนนั้นก็ขี่เทเนเล่700เพราะว่าอยากจะลุยเนอะอยากจะลุยแล้วก็มันก็เป็นรถที่ลุยได้หนักจริงแล้วก็เดินทางไกลได้ด้วยนะครับเสร็จแล้วเนี่ยพอมาตอนหลังเนี่ยเมื่อสัก2 ปีที่แล้วปรากฏว่าแฟนฟ้าเนี่ยแหละอยากจะซ้อนก็ลองเอา T7 พาฟ้าซ้อนไปนะครับตอนนั้นจำได้เลยว่าเส้นทางที่ไปเนี่ยคือไปทางแม่สอดแม่เสลียงแม่ฮ่องสอนแล้วก็วนมาทางเชียงใหม่แล้วก็วนกลับมากรุงเทพทริปนั้นเนี่ยพาฟ้าซ้อน T7 นะครับ T7 เบาะเดิมนะเบาะเดิมๆนะไม่ได้ไปทำเบาะใหม่ไม่ได้ไปใส่เจลนะพาฟ้าซ้อนเทเนเล่700เบาะเดิมเนี่ย 3,000 โลนะครับจำได้ว่าแบบปวดตูดมากคือไม่คิดว่าจะขี่ T7 ไกลขนาดนี้ปวดตูดมากแบบทรมานสุดๆตอนนั้นฟ้าก็ยังไม่พูดนะพอมาอีกทริปหนึ่งปรากฏว่าก็คุยกับฟ้าว่าเราลองกันอีกสักทีไหมว่าเทเนเล่700หรือ T7 เนี่ยมันจะพาเราไปเที่ยวได้ไหวไหมก็เลย
พาขี่จากระยองไปจันทบุรี100 กว่าโลปรากฏว่าฟ้าบ่นอุบเลยครับคือบ่นแบบหนักเลยว่าเมื่อยตูดมากๆ งงมากไป 3,000 โลไม่บ่นขี่ไปจันทบุรี100 กว่าโลนี่บ่นเลยก็เลยคิดว่าโอเคT7คงไม่ไหวไม่ตอบโจทย์นะครับก็เลยเปลี่ยนแต่ก่อนจะมา GS เนี่ยผมเปลี่ยนไปเบิร์กแมน650ก่อนถ้าเพื่อนๆจำได้ก็คือกะว่าโอเคเราไม่ลุยละเพราะว่ามันก็คงแบบคือต้องบอกว่าไม่ใช่ไม่ลุยหรอกคือผมเก็บเทนเล่700ไว้เพื่อลุยแล้วก็ซื้อเบิร์กแมน650มาอีกคันนึงเพื่อจะขี่พาฟ้าเที่ยวก็ได้ไปมาเลได้ไปเบตงได้ไปเชียงใหม่ได้ไปแม่ฮ่องสอนได้ไปอ่างขางปรากฏว่าคือมันก็นั่งสบายครับแต่ว่าพอไปเจอทางที่มันขรุขระนิดหน่อยอย่างเช่นถนนที่แพร่เนี่ยครับแล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือตอนไปน่านไปเจอทางเข้ารีสอร์ทเป็นดินปรากฏว่าโอ้โหขี่ไม่ได้เลยครับคืออย่างแรกคือถ้าถนนมันมีคลื่นพิ้วๆขรุขระเนี่ยปวดหลังเลยครับเบิร์กแมน650ด้วยระยะยุบโชคที่มันน้อยมากแต่ถ้าทางเรียบๆเนี่ยมันนั่งสบายนะเก็บของใต้เบาะสบายแต่พอเจอทางที่มันขรุขระแบบเนี้ยมันปวดหลังเลยอ่ะคือขนาดผมเปลี่ยนโชคที่เป็นแบบเทพๆอ่ะคือไฮเปอร์โปรเนอะโชคหลังเบิกมาประมาณสัก4-5 หมื่นแล้วก็โชคหน้าผมเปลี่ยนเป็นไส้อาร์เดียนี่รวมๆแล้วประมาณสัก70,000ปรากฏว่าปรับนิ่มสุดละปรับสุดละยังไม่รอดอ่ะปวดหลังเลยก็เลยคุยกับฟ้าว่าโอเคคือเราอาจจะไม่เหมาะกับสไตล์สกูตเตอร์เนอะเพราะว่ามันกระแทกมากมันปวดหลังมากสุดท้ายก็เลยมาที่ R1200 GS เนี่ยแหละเพราะว่ามันตอบโจทย์ผม2 อย่างครับอย่างแรกก็คือผมสามารถพาฟ้าขี่เที่ยวได้แบบไม่เหนื่อยขี่ทางไกลได้เพราะว่าช่วงล่างมันดีอย่างที่2คือผมสามารถเอารถ R1200 GS ตัว LC คันนี้ไปลุยกับกลุ่มเพื่อนๆที่ขี่ T7 ได้ไปลุยเข้าน้ำตกเข้าห้วยขึ้นเขาได้แบบไม่หนักมากไม่ลำบากมากนี่แหละครับก็เป็นสาเหตุที่ทำไมผมถึงได้กลับมา R1200 GS เป็นรอบที่ 3แล้วคิดว่าคันนี้จะจบไหมหรอผมไม่สามารถตอบได้เลยนะครับต้องบอกว่ามันขึ้นอยู่กับโจทย์ของช่วงเวลานั้นๆว่าความต้องการคืออะไรแต่ณตอนนี้ผมต้องบอกว่าผมแฮปปี้ผมกับฟ้าแฮปปี้กับการได้ขี่ R1200 GS ไปเที่ยวนะครับแล้วก็คิดว่าคงจะเก็บมันไว้อีกนานเลยนะครับจนกว่าจะมีโจทย์ใหม่เข้ามานะถึงตอนนั้นก็ว่ากันอีกทีนึงแต่ว่าณตอนนี้มันตอบโจทย์ของผมกับฟ้าได้มากๆเลยก็คือสามารถขี่เที่ยวได้แบบไม่เหนื่อยแล้วก็ผมก็ยังสามารถเอาไปลุยกับเพื่อนๆได้แบบไม่ทุลักทุเลไม่เป็นภาระเพื่อนๆลุยได้เต็มที่เลยเล่าข้อดีของ R1200 GS ที่ชอบมากๆหรอข้อดีหลักๆเลยที่ผมชอบมากสุดๆก็คือเรื่องช่วงล่างครับช่วงล่างที่ดีมันทำให้การขี่รถขับขี่ทางไกลเนี่ยมันสบายนะครับพอขี่ทางไกลสบายไม่เหนื่อยเราก็จะมีความสุขกับการท่องเที่ยวนะครับข้อแรกคือช่วงล่างข้อที่2 R1200 GS นะครับในปัจจุบันอะไหล่ไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วเซอร์วิสก็ถูกนะครับเพราะว่าคนใช้เยอะทำให้มีอะไหล่เข้ามาในท้องตลาดเยอะไม่ว่าจะเป็นอะไหล่มือ1หรือมือ2อะไหล่เทียบอะไหล่เทียมอะไหล่แท้ Lazada ก็มี AliExpress ก็มีของแต่งนะครับอู่นอกเยอะแยะเลยผมต้องบอกเลยว่าผมใช้เซอร์วิสอู่นอกคืออู่พี่ X Japan นครนายกนะครับที่ดูแลกันมาตลอดอยู่ละผมใช้ GS 3 คันผมก็ใช้บริการพี่ X Japan นะครับเดี๋ยวแปะคอนแทคไว้ให้นะครับถ้าเกิดใครอยู่ในพื้นที่โซนนครนายกติดต่อได้นะครับหรือว่าถ้าเกิดใครอยู่โซนอื่นลองติดต่อพี่ X ดูพี่ X มีวิ่งเซอร์วิสทั่วประเทศนะครับมีความอยากได้รถรุ่นอื่นๆมาเพิ่มอีกไหมหรอโอ้อันนี้พูดไปถ้าฟ้ามาดูผมจะโดนอะไรไหมเนี่ยตอนนี้สิ่งที่อยากได้มาตลอดเลยนะครับอยากได้มาตลอดตั้งแต่ GS คันแรกจนถึงวันนี้ผมอยากได้ Go Wing คือต้องบอกเลยว่ามันค้างคาในใจมากตอนนี้คือยังไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของ Honda Go Wing สักคันเลย
ตอนเนี้ยถ้ามีตังค์พอแล้วก็มีเวลาขี่เพิ่มผมอยากได้ Honda Go Wing มากๆนะครับถ้าไหวเนี่ยผมจะซื้อตัว DCT ตัวโมเดลล่าสุดแต่ว่าถ้าเกิดไม่ไหวจริงๆผมอาจจะหาโอกาสซื้อ Go Wing ตัวปีลึกหน่อยนะครับเดี๋ยวลองดูถ้ามีโอกาสคงได้เจอกันนะครับอยากฝากอะไรกับคนที่กำลังมอง R1200 GS หรอเออผมฝากเพื่อนๆที่มอง R1200 GS อยากกำลังลังเลอยู่ว่าจะซื้อดีไหมผมฝากบอกเลยว่าถ้างบไหวถ้าเรื่องงบไม่มีปัญหาผมอยากให้มาเลยครับ R1200 GS เป็นรถที่ขี่สบายมากเดินทางท่องเที่ยวดีระบบเครื่องยนต์ดีระบบเบรกดีระบบไม่จุกจิกไม่ซับซ้อนมีอู่ที่ดูแลได้เยอะอะไหล่หาง่ายค่าเซอร์วิสไม่ได้แพงเหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับแต่ฝากไว้นิดนึงคือถ้าใครอยากจะเข้ามาที่ R1200 GS เนี่ยผมติดตามในกลุ่มอยู่แล้วก็ยังเจอว่าตัวโมเดลใหม่ๆยังมีปัญหาเรื่องคันเร่งไฟฟ้าเรื่องระบบเบรกอยู่พอสมควรถ้าเกิดใครจะเล่นมือสองผมแนะนำว่าอยากให้เป็นจออนาล็อกแล้วก็เป็นกุญแจธรรมดาก็คือปี 2016 เป็นต้นไปนับขึ้นไปนะ16 15 14 13เนี่ยผมว่าเล่นได้นะครับตัวโมเดลนั้นไม่จุกจิกนะครับแต่เท่าที่ติดตามข่าวมาเนี่ยรถปีหลัง 2017-18 เนี่ยมีปัญหาเรื่องคันเร่งมีปัญหาเรื่องจอสีอยู่พอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นถ้าใครไหวมาเลยครับมาเลยมาขี่แล้วจะรู้ว่าความสุขในการขี่รถทางไกลๆเป็นยังไงมาเข้ามาได้เลย R1200 GS ตอนนี้นะครับหลายๆคนนะคือเพื่อนๆในกลุ่มผมเนี่ยคือบางทีเขาก็กลัวว่า R1200 GS อะไหล่แพงก็ไปเล่นตัว800ไปเล่นตัวอะไรอย่างเงี้ยผมบอกเลยนะตัว1,200ค่าดูแลอะไหล่หาง่ายกว่า F800 และ F850 บอกได้เลยครับฟันธงโอเคสุดท้ายนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการขับขี่นะครับถ้าคิดว่าช่อง Motorbike and Travel มีประโยชน์นะครับการแบ่งปันความรู้แบ่งปันประสบการณ์แล้วก็การพาไปท่องเที่ยวที่ต่างๆของผมเนี่ยมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับฝากติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆของทุกๆคนนะครับเข้ามาติดตามกันด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่ๆลงก็จะได้อัปเดตกันนะครับวันนี้ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขกับการขับขี่ขอให้ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางวันนี้ผมต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ